วันนี้โลกของเราเชื่อมโยงถึงกันและแข่งขันกันมากขึ้นกว่าที่เรารู้จักในอดีตครับถึงแม้ในหลายจุดของโลกจะมีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ก็หยุดการแข่งขันด้านความก้าวหน้าของเทคโนโลยีไม่ได้เพราะมันก็จะเดินหน้าต่อไปทำให้เราคาดเดาได้ว่าอนาคตอันใกล้ระบบคอมพิวเตอร์หุ่นยนต์และอัลกอริทึมชาญฉลาดต่างๆจะเชื่อมโยงถึงกันแบบประณีตแนบเนียนอยู่ในชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเรามากยิ่งขึ้นถึงแม้ประเทศมหาอำนาจจะเปลี่ยนขั้วไปเป็นฝั่งไหนพวกเขาก็จะยังผลักดันการใช้เทคโนโลยีที่มีผลกับแรงงานและจะพัฒนาเดินหน้าและขยายตัวลงไปสู่ทุกอุตสาหกรรมอย่างทั่วถึงต่อไปแน่นอนครับประเทศต่างๆกำลังพยายามขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยระบบอัตโนมัติหรือ Automation Economy มันกำลังเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตและการทำงานของคนเราภาคอุตสาหกรรมการผลิตและธุรกิจทุกขนาดกำลังปรับใช้ระบบอัตโนมัติมาทำงานแทนที่มนุษย์ไม่ใช่งานเหล่านั้นจะหายไปแต่มันจะถูกเปลี่ยนวิธีการทำงานไปอย่างสิ้นเชิงและจะต้องการแรงงานคนน้อยลงงานจำนวนมากที่มีอยู่ในตอนนี้จะหายไปงานประเภทที่เคยจ่ายงามๆมั่นคงอยู่ได้ถึงอายุเกษียณผมยังคิดไม่ออกเลยครับว่าคืออะไรถึงแม้ในไม่กี่ปีข้างหน้าทั่วโลกจะมีคนที่มีความรู้ก้าวหน้าด้านระบบอัตโนมัติที่มี AI เป็นสมองมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีงานให้คนเก่งทุกคนเพราะในท้ายที่สุดแล้วเทคโนโลยีชาญฉลาดทั้งหลายจะกลายเป็นผู้สมัครงานที่ดีที่สุดสำหรับงานเกือบทุกตำแหน่งแล้วแบบนี้เราจะปรับความรู้ทักษะกันอย่างไรดีล่ะครับคนรุ่นก่อนใช้ชีวิต 4 ปีเรียนระดับปริญญาตรีแล้วคาดหวังว่าจะได้รับการจ้างงานในระดับกลางๆที่มั่นคงตลอดชีวิตในอนาคตต่อไปนี้มันไม่มีอีกแล้วครับความกดดันของระบบเศรษฐกิจโลกอัตโนมัติหรือ Automation Economy ซึ่งเป็นผลมาจากการนำเทคโนโลยีเครื่องจักรอัจฉริยะหรือระบบอัตโนมัติที่มี AI เป็นสมองมาใช้ปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้กระบวนการทำงานแต่ละประเภทมีความซับซ้อนมากขึ้นทำให้เจ้าของธุรกิจไม่ยอมจ่ายเงินจ้างคนจบปริญญาตรีเพราะว่าคนที่จบการศึกษาสูงกว่ามัธยมปลายมักยังคงเรียกร้องรายได้งามๆในขณะที่มูลค่าในตัวพวกเขาตกต่ำลงเนื่องจากมีความสามารถไม่เพียงพอกับงานดังนั้นถึงแม้จะจบการศึกษาสูงแต่ก็ไม่ได้รับการจ้างงานการตกงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วคนจบการศึกษาสูงก็จะเริ่มยอมไปทำงานที่ต่ำกว่าคุณสมบัติของตัวเองซึ่งก็จะไปเจอกับแรงกดดันจากคนแรงงานการศึกษาต่ำกว่าจำนวนมากที่ทำงานได้เหมือนกันค่าจ้างของพวกเขาจึงยิ่งถูกกดต่ำลงไปอีกเมื่อก่อนความสามารถในการอ่านคู่มือและซ่อมเครื่องทอผ้าตามคู่มือได้เคยทำให้คุณผ่านเกณฑ์หรือทั้งชีวิตมีแค่การศึกษาระดับประกาศนียบัตรมัธยมปลายก็ทำให้คุณอยู่บนพื้นโรงงานได้ตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยครั้งหนึ่งเคยเพียงพอที่จะทำให้คุณได้นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานตำแหน่งผู้จัดการในขณะที่ปริญญาโทบริหารธุรกิจหรือปริญญาด้านกฎหมายเคยเปิดประตูให้คุณมีสิทธิไปนั่งหัวมุมโต๊ะในห้องประชุมของสำนักงานใหญ่เลยทีเดียวไม่เชื่อลองไปสำรวจดูโปรไฟล์ของพนักงานส่วนใหญ่ที่แปะไว้ใน LinkedIn จะเห็นเลยว่าพนักงานที่ประสบความสำเร็จพวกเขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือการบริหารธุรกิจและการบริหารโครงการกันทั้งนั้นแต่เนื่องจากเครื่องจักรอัจฉริยะกำลังทวีคูณความฉลาดขึ้นเราจึงต้องการมากกว่าการศึกษาที่เรียนเหมือนกันและจบออกมาง่ายๆในจำนวนมากๆแบบเดิมนั้นมันไม่เวิร์กหรอกครับพอสอนนี้คนที่มีมูลค่าในตลาดแรงงานอุตสาหกรรมกลายเป็นผู้ที่มีใบรับรองวุฒิการศึกษาขั้นสูงที่สามารถทำงานร่วมกับเครื่องจักรอัจฉริยะในด้านเทคนิคขั้นสูงได้เช่นวุฒิการศึกษาด้านชีวสารสนเทศศาสตร์หรือ Bioinformatics วุฒิการศึกษาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cyber Security เป็นต้นครับและต่อไปนี้คือความรู้และทักษะใหม่ที่จำเป็นสำหรับผู้ที่กำลังหางานในวันนี้เริ่มเลยวันนี้นะครับจะต้องมีไว้ใช้ในการต่อสู้กับระบบอัจฉริยะในที่ทำงานหรืออย่างน้อยมีไว้ช่วยเสริมความเชี่ยวชาญที่มีอยู่แล้วครับทักษะอย่างแรกคุณต้องมีความเข้าใจหลักการทำงานของเครื่องจักรอัจฉริยะครับ Know how machine think การรู้ตรรกะและกระบวนการเลื่อนไหลของระบบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ทำงานร่วมกับเครื่องจักรอัจฉริยะให้ทำความคุ้นเคยกับวิธีคิดของระบบที่กำลังสร้างประโยชน์ให้หน่วยงานหรือมีแนวโน้มว่ากำลังจะมาสร้างประโยชน์หรือช่วยในการแก้ไขปัญหาให้หน่วยงานครับควรทำความเข้าใจข้อจำกัดและอธิบายการทำงานของเทคโนโลยีนั้นๆได้ด้วยความรู้ความเข้าใจ
เพราะ AI ประเภทที่ทำงานอิงตามกฎเกณฑ์เราจะทำความเข้าใจมันได้ค่อนข้างง่ายเพราะตรรกะของมันจะตรงไปตรงมาเข้าถึงได้แม้แต่คนที่ไม่มีความรู้มาก่อนในกรณีของระบบที่ใช้อัลกอริทึมแบบซับซ้อนเช่นการเรียนรู้เชิงลึกหรือ Deep Learning นั้นยากกว่ามากและอาจเป็นไปไม่ได้ที่จะทำความเข้าใจครับ ทักษะอย่างที่ 2 คุณต้องมีความเข้าใจรูปแบบโครงสร้างและการวิเคราะห์ข้อมูลครับ Know Data Structure and Analytics เทคโนโลยี AI ส่วนใหญ่ทำงานโดยขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ข้อมูลที่ต้องเป็นข้อมูลที่มีปริมาณมากการทำความเข้าใจโครงสร้างข้อมูลเข้าใจด้านสถิติของข้อมูลและวิธีการตัดสินใจจากข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการทำงานกับ AI ประเภทนี้ครับทักษะอย่างที่ 3 คุณต้องมีความคุ้นเคยกับ AI ประเภทต่างๆครับ Get familiar with different types of AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้บริหารฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสิ่งสำคัญคือคุณควรทำความเข้าใจประเภทและหน้าที่ต่างๆของโลก AI อย่าเข้าใจแบบฉาบฉวยนะครับยกตัวอย่างถ้าคุณไม่เข้าใจประโยชน์ของหลักการของ Deep Learning มากพอคุณจะเป็นผู้บริหารที่ไม่เคยสนับสนุนโปรเจกต์ด้านการรู้จำภาพหรือ Image Recognition มาช่วยงานในองค์กรของคุณเลยเพราะคุณไม่เข้าใจมันรวมถึงคุณจะไม่เข้าใจขีดความสามารถของทีมงานที่มีว่าจะทำโปรเจกต์นี้ได้หรือไม่อย่างไรทักษะอย่างที่ 4 คุณต้องมีความรู้เชิงลึกในศาสตร์เกี่ยวกับธุรกิจและอุตสาหกรรมครับ Understand domain knowledge of the business and industry ใครก็ตามที่ตั้งใจจะทำงานร่วมกับเครื่องจักรอัจฉริยะในธุรกิจให้ได้จะต้องมีความรู้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวระบบเครื่องจักรอัจฉริยะที่มี AI เป็นสมองเท่านั้นแต่ต้องมีความรู้เชิงลึกในแง่มุมสายธุรกิจที่ AI ถูกนำไปใช้ด้วยตัวอย่างเช่น AI จะไม่สามารถนำไปใช้กับงานการบัญชีและกระบวนการตรวจสอบขององค์กรได้เลยถ้าอัลกอริทึมของ AI นั้นไม่ได้ตั้งค่าและตัวแปรข้อมูลต่างๆเพื่อเทรนให้มันเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นสำคัญของกระบวนการทำงานบัญชีและความรู้จำเพาะที่เกี่ยวข้องในสายงานนั้นทักษะอย่างที่ 5 คุณต้องมีทักษะขั้นสูงด้านการติดต่อสื่อสารครับ Strong ability to communicate ต้องขั้นสูงนะครับเพราะในขณะที่ AI ช่วยดำเนินงานและช่วยตัดสินใจเรื่องต่างๆได้มากขึ้นมันจะสื่อสารกับลูกค้าด้วยข้อมูลที่มันประมวลผลมาได้เท่านั้นงานที่เหลือและสำคัญมากอย่างหนึ่งของพนักงานมนุษย์ก็คือการสื่อสารกับลูกค้าหรือผู้มีผลได้ผลเสียจากการตัดสินใจของ AI โดยการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพว่าทำไมจึงต้องตัดสินใจเช่นนั้นตัวอย่างเช่นบริษัทประกันภัยบางรายใช้ระบบ AI วิเคราะห์ข้อมูลและในที่สุดมันแนะนำให้ตัดสินใจยกเลิกนโยบายประกันราคาพนักงานที่มีความเข้าใจกระบวนการตัดสินใจของ AI สามารถเป็นผู้สื่อสารให้ทีมบริหารเข้าใจถึงกระบวนการคิดและเมื่อผู้บริหารเห็นด้วยและอนุมัติขั้นตอนต่อไปคือต้องทำงานร่วมกับลูกค้าและตัวแทนเพื่อสื่อสารและให้เหตุผลถึงการยกเลิกนโยบายนั้นครับทักษะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคุณต้องเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์ในระดับสูงครับ High levels of emotional intelligence แม้จะทำงานบางอย่างได้ดีกว่ามนุษย์แต่ AI ก็ยังไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ครับนั่นหมายความว่ามนุษย์มีความได้เปรียบที่จะแข่งขันในด้านนี้ถ้าคุณมีความเฉลียวฉลาดอ่อนไหวและเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นอย่างลึกซึ้งตัวอย่างเช่นงานการดูแลสุขภาพอย่างละเอียดในลักษณะใกล้ชิดข้างเตียงผู้ป่วยอนาคตอาจจะกลายเป็นลักษณะงานที่มนุษย์แสวงหาและอยากทำมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็เป็นได้ครับทักษะที่ว่ามาทั้งหมดจะเห็นว่าไม่มีทักษะด้านการเขียนโค้ดหรือความสามารถในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับแน่นอนว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการเติบโตในการทำงานและการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้จะเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของเครื่องจักรอัจฉริยะได้ง่ายกว่าคนอื่นผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าในอนาคตของหลายประเทศที่มีการพัฒนาด้าน AI ได้ดีคนรุ่นหลังส่วนใหญ่จะมีความสามารถพื้นฐานในการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ในระดับใช้งานทั่วไปได้โดยอัตโนมัติในอีกหลายปีข้างหน้าดังนั้นประเทศที่เป็นเจ้าของนวัตกรรม AI ทั้งหลายจึงเห็นว่าการพัฒนาทักษะการเขียนโค้ดอาจไม่จำเป็นสำหรับคนจำนวนมากของพวกเขาที่ต้องการทำงานควบคู่ไปกับเทคโนโลยี AI แต่สำหรับบ้านเรายังจำเป็นอยู่มากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาขึ้นไปต้องร่วมมือกันกับรัฐบาลและภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเพื่อเตรียมระบบการเรียนรู้ให้คนรุ่นลูกหลานเพื่อที่จะยกระดับทักษะของประชากรรุ่นใหม่ขึ้นให้ทันการ
เมื่อก่อนทักษะส่วนใหญ่ของเราที่ต้องฝึกฝนหลายปี คือการเรียนรู้สิ่งที่ใช้ได้ไปตลอดชีวิตครับ แต่อนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI จะเป็นยุคที่โลกไม่สนใจทรัพย์สินทางปัญญาอันมากมายของมนุษย์อีกต่อไป เราอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงที่คาดว่า ต่อไปองค์กรและบุคคลต่างๆ ต้องอยู่ด้วยการเรียนรู้ทักษะใหม่อย่างต่อเนื่อง และเนื่องจากเทคโนโลยี IT เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการเรียนรู้จะต้องมีเรื่องเทคโนโลยีเป็นศูนย์กลางครับ ที่ผ่านมาการศึกษาที่สูงกว่ามัธยม เป็นหลักสูตรที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคก่อน ซึ่งมันเป็นยุคที่เน้นการผลิตสินค้าจำนวนมากด้วยระบบไฟฟ้า การศึกษาขั้นสูงในรูปแบบเดิมนี้จึงไม่เหมาะกับยุคเศรษฐกิจอัตโนมัติต่อไปนี้แล้วครับ การออกแบบหลักสูตรการศึกษาขั้นสูงกว่ามัธยมเสียใหม่ให้เหมาะสม จึงมีบทบาทสำคัญเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในแรงงานมนุษย์ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมุ่งไปเรียนด้านเทคโนโลยี หรือไปเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก หรือไปเรียนเป็นวิศวกรหุ่นยนต์กันซะหมด เนื่องจากงานลักษณะนั้นก็จะต้องการผู้เชี่ยวชาญที่เก่งในจำนวนที่น้อยลงมากเช่นกัน เพราะในที่สุดเทคโนโลยี AI และความเป็นอัตโนมัติจะทำให้งานที่วิศวกรทำได้ในอุตสาหกรรมการผลิตทั้งหลายเหลือน้อยลงมาก ด้วยเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องมีการศึกษาที่ยกระดับขึ้นหรือ higher education มันเป็นกระบวนการเรียนการสอนประเภทให้คนเรียนรู้ว่าจะใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร จึงจะสามารถดึงพรสวรรค์ของพวกเขาออกมาทำในสิ่งที่ AI ทำไม่ได้ การศึกษาไม่ควรจบที่ปริญญาตรีต้องยกระดับทักษะขึ้นเรื่อยๆแนวคิดคือเราทุกคนต้องเรียนรู้ต่อไปแต่อยากกลับไปเรียนเรื่องทักษะเก่าหรืองานสายอาชีพแบบดั้งเดิมนะครับฝากกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆจาก Knowledge House ด้วยนะครับขอบคุณครับ